สวัสดีครับกลับมาต่อในหัวข้อของวันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ AI ในงานวิชาการซึ่งก็อาจจะตรงใจกับใครหลายๆคนแต่ส่วนตัวนี้ก็จะกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของผมเองหัวข้อวันนี้มีอะไรบ้าง 4.1 การใช้ AI เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และค้นคว้า 4.2 การใช้ AI ในการอธิบายกลไกหรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ 4.3 การใช้ AI ในการเตรียมเอกสารรายงานและสื่อสารทางวิชาชีพและสุดท้ายการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและการจัดการอคติของ AI มาดูกันเลยครับต้องเข้าใจว่า AI เดี๋ยวนี้เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อ AI จากการเป็นเพียงเครื่องมือจัดการงานหรือว่าเป็นแค่ Search Engine ให้กลายเป็นคู่คิดที่ช่วยพัฒนากระบวนการคิดการเรียนรู้และการวิจัยเช่นเริ่มจากการเรียนรู้เฉพาะบุคคลหลายๆท่านที่จบจากมหาวิทยาลัยมานานแล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มพูนความรู้ตรงนี้แหละที่ AI จะช่วยท่านได้โดยการที่ช่วยอธิบายเนื้อหาตามระดับความรู้หรือว่าสิ่งที่ท่านลืมไปแล้วก็สามารถที่จะชวนคุยกับท่านได้เป็นวันๆไปเลยถ้าท่านต้องการอันที่2ก็คือสามารถที่จะวางโครงสร้างเนื้อหาที่ซับซ้อนที่บางครั้งเราเคยเรียนมาตอนมหาวิทยาลัยเราไปอบรมเพิ่มเติมแล้วฟังไม่เข้าใจก็คือหลายๆคนที่เป็นอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าพูดเข้าใจทุกคนเราเอาเนื้อหาตรงนั้นแหละลองให้ AI แตกยอดออกมาเป็นส่วนๆแล้วก็ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายแล้วเราก็เรียนรู้ไปจากตรงนั้นนี่คือระยะเริ่มต้นที่ทุกคนสามารถที่จะลองใช้ได้ระยะดำเนินการก็คือพอเราเริ่มรู้เนื้อหามากขึ้นเราอยากต่อยอดไงแล้วก็คือเอา AI ไปใช้ในการวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ผลเช่นจากการให้มันเป็น research partner หรือว่าเพื่อนคิดคู่คิดทางการวิจัยโดยการที่ถ้าเรามีเนื้อหาทางวิชาการหรือว่าโจทย์วิจัยอยู่ในมือแล้วเราไม่รู้จะถามใครถามเพื่อนก็ไม่อยากตอบเพราะว่าเพื่อนกลัวว่าเราจะแซงหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ถาม AI โดยการลองขัดเกลาคำถามวิจัยหาประเด็นวิจัยแล้วก็สรุปวรรณกรรมเบื้องต้นทำได้แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราคิดเป็นไปได้หรือเปล่าหรือทุกคนก็จะมียาขมในเรื่องของสถิติหรือตัวเลขนั่นเองสถิติมันยากด้วยนั่นเราลองให้ AI นี่แหละอธิบายเนื้อหาอธิบายหลักการเบื้องต้นและลองอธิบายว่าถ้าจะทำวิจัยตรงนี้หรืองานตรงนี้ควรที่จะเลือกสถิติตัวไหนมาใช้ถึงจะเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เหมาะสมนั่นเองนี่คือเบื้องต้นก่อนสุดท้ายจากที่บอกมาเรียนรู้เนื้อหาเบื้องต้นเป็นโค้ดทางด้านวิจัยมาแล้วท้ายที่สุดสมมติเราต้องเขียนงานขึ้นมาเราทำอย่างไรเราให้เขาAI เป็นตัวช่วยเป็นผู้วิจารณ์ก็ได้หรือเรียกว่าเป็น reviewer เช่นบอกว่าเนื้อหาครบหรือยังตรงนี้อ่อนไปไหมเราถามเขาได้หมดเลยแล้วก็ถามด้วยว่าถ้าจะตีพิมพ์ในระดับ1 2 3 4ระดับชาติระดับนานาชาติอย่างนี้พอหรือเปล่าเราถามเขาตรงๆได้เขาก็จะวิจารณ์ตรงๆเหมือนกันอันถัดไปอันนี้สำคัญเลยนะก็คือว่าต้องตรวจสอบแล้วก็รับผิดชอบสำหรับสิ่งที่เราทำลงไปต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าเราคุยกับ AI แล้วเราจะรู้เรื่อง 100% เราคุยกับเขาก็จริงเราก็ต้องหาหนังสืออ่านเพิ่มด้วยแล้วก็ดูตำราว่าสิ่งที่เขาว่ามามันถูกต้องแน่หรือเปล่าไม่ต่างกันครับกับการที่ว่าเราชวนคุยกับเพื่อนแล้วก็ชวนคุยกับนักศึกษาอะไรพวกนี้นักศึกษาอาจจะส่งงานมาเขาก็คิดว่ามันถูกแต่จริงๆมันอาจจะผิดก็ได้เราก็ต้องมาทวนซ้ำเป็นเหมือนกับว่า quality control ในท้ายที่สุดก่อนที่ว่าจะออกไปสู่สังคมหรือว่าตีพิมพ์นั่นเองพูดถึงตรงนี้แล้วผมขออนุญาตแนะนำเครื่องมือเลยดีกว่าอย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่าเป็น ChatGPT Folder และ Gemini Notebook เรามาดูกันในคลิปถัดไปนะครับว่าการใช้2อย่างนี้ให้เป็นเหมือนสมองที่2ของเรามันจะเป็นอย่างไรติดตามดูตอนถัดไปครับ